ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับขอบคุณจากพวกเราวงมาเบลแล้วก็ขอบคุณทางร้านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ออดิชั่นนะครับขอบคุณพี่กันแล้วกันแล้วเจอกันใหม่แล้วกันนะครับขอบคุณครับ